วัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวเป็นตัวโต๊ะหนังสือของเราแบบไม่ละเอียดเนาะนี่จะเป็นจดหมายกระเป๋านะคะแล้วก็นี่จะเป็นสีนะคะจะเป็นสีม่วงแต่ในกล้องมันเป็นสีอันนี้เนี่ยสีน้ำเงินแล้วก็อันนี้เดี๋ยวถ้าว่างๆเราก็จะมารีวิวกันอีกทีนะคะดิกนะคะแล้วก็เป็นหนังสือพจนานุกรมบลาบลานะคะแล้วก็โพสต์อีกแล้วก็ยางลบแล้วก็แก้วนะคะจะเป็นรูปมาใครฟังไม่ทันก็จะขอโทษด้วยนะคะคือเสียงรบกวนเยอะหน่อยนะก็อันนี้ก็จะเป็นนี่กระปุกนะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีแหลมๆนั้นเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวแท่งที่เราเคยใช้คนนะคะกวนอันนี้แล้วก็ต่อมาจะเป็นที่ตัวนี้เลยนะคะหนังสือนี้ไปดูในคลิปรีวิวหนังสือได้เลยนะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นภาพเราภาพหมูนะคะภาพหมูเนี่ยมันไม่โฟกัสเลยโฟกัสสิคะคุณคะช่วยโฟกัสฉันด้วยค่ะก็ไม่เป็นไรนะโอเคก็นี่นะคะคนในเรานั่นแหละนั่นคือละคือตอนถ่ายรูปว่าจะไม่ขยับก็อย่างนี้นะคะแล้วก็นี่จะเป็นกล่องจะมารีวิวแบบละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ